วันนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นไปโฟกัสสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนครับหลายคนนั้นตั้งคำถามว่าสถานการณ์การสู้รบนั้นเนี่ยลากยาวมาเข้าสู่ปีที่3แล้วและที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่าฝั่งของตะวันตกเองนั้นก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้รัสเซียนั้นแพ้สงครามนะครับทั้งในส่วนของการส่งอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยให้กับทางด้านยูเครนเพื่อที่จะต้านทานการรุกของฝั่งรัสเซียนะครับรวมถึงในเรื่องของมาตรการต่างๆที่ตะวันตกเองที่นำโดยสหรัฐอเมริกาเองกลุ่ม G7 เองนะครับแล้วก็ในส่วนของสหภาพยุโรปพยายามวางกรอบกฎกติกาต่างๆเพื่อเล่นงานรัสเซียมาอย่างต่อเนื่องนะครับที่เรียกกันว่ามาตรการการแซงชั่นหรือว่าเรียกกันเป็นภาษาชาวบ้านก็คือมาตรการการคว่ำบาตรเพียงฝ่ายเดียวเพื่อที่จะเล่นงานสภาพเศรษฐกิจของรัสเซียแต่ถึงวันนี้เข้าสู่ปีที่3ไม่เห็นว่าเศรษฐกิจของรัสเซียนั้นเนี่ยจะอ่อนแอลงแต่อย่างใดตามคำกล่าวอ้างของชาติตะวันตกที่มุ่งหวังต้องการให้รัสเซียนั้นเนี่ยมีเศรษฐกิจที่พังทลายหรือว่าล่มสลายแต่พบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยมันกลับเป็นผลย้อนกลับทำให้ชาติในยุโรปนั้นกำลังเจอกับภาวะเงินเฟ้อกำลังเจอกับปัญหาต่างๆทางด้านเศรษฐกิจวันนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมครับผมจะมาเล่าสู่กันฟังครับตั้งแต่สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ระหว่างรัสเซียกับยูเครนว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างและนำไปสู่บทวิเคราะห์ว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นมีกลยุทธ์อย่างไรในการรับมือกับชาติตะวันตกที่เล่นงานทางด้านเศรษฐกิจของพวกเขาทำไมวันนี้ปูตินเองทำไมวันนี้รัสเซียเองถึงยังไม่ล่มสลายตามความคาดหวังของชาติตะวันตกเรื่องราวทั้งหมดนั้นจะถูกนำมาตีแผ่เผยแพร่เข้าสู่ปีที่3เป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวนั้นก็ยังคงมีการเดินหน้าต่อไปสำหรับการสู้รบในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่ากองทัพของรัสเซียนั้นมีการรุกคืบมีการโจมตีไปยังพื้นที่ต่างๆอย่างต่อเนื่องในเช่นทางด้านฝั่งของวโลดิเมียร์เซเลนกี้เองผู้นำของยูเครนเองนั้นเนี่ยครับก็ยังคงที่จะมีความชัดเจนในการต้านทานกองทัพของรัสเซียวโลดิเมียร์เซเลนกี้และบรรดานายพลของพวกเขานั้นก็ออกมาในการที่จะเรียกร้องเนี่ยครับให้ชาติตะวันตกนั้นให้การสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะระบบป้องกันภัยทางอากาศเนื่องจากว่ากองทัพรัสเซียนั้นมีการโจมตีเข้าไปในหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญครับชาติตะวันตกเองเวลานี้แม้ชะลอในการให้การช่วยเหลือยูเครนแต่พวกเขาก็ออกมายืนยันตรงกันนะครับว่ายังพร้อมในการที่จะสนับสนุนให้ยูเครนนั้นเนี่ยเอาชัยชนะมาสู่ประเทศของตัวเองจะต้องไม่ให้ปูตินนั้นเนี่ยชนะสงครามในครั้งนี้เพราะนั่นจะเป็นอันตรายต่อสหภาพยุโรปจะเป็นอันตรายต่อชาติสมาชิกของนาโตเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้ช่วงตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั้นทางด้านเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสเองได้ออกมาบอกนะครับว่าไม่ตัดประเด็นความเป็นไปได้ในการที่ยุโรปหรือว่านาโตเองนั้นจะส่งกำลังทหารเข้าไปช่วยยูเครนรบกับทางด้านกองทัพรัสเซียแม้ว่าความคิดเห็นของเอ็มมานูเอลมาครงนั้นเนี่ยจะเรียกเสียงเนี่ยนะครับความไม่พอใจให้กับหลายๆชาติที่เป็นชาติสมาชิกนาโตเพราะบอกว่ามันอาจจะทำให้สงครามนั้นบานปลายหลายคนนั้นออกมาปฏิเสธไม่ว่าจะเป็นทางด้านสหรัฐอเมริกาเองไม่ว่าจะเป็นทางด้านเยอรมนีเองแม้แต่เลขาธิการนาโตนะครับก็ออกมาปฏิเสธแนวคิดของเอ็มมานูเอลมาครงในการที่จะส่งทหารนั้นไปช่วยยูเครนรบนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ล่าสุดนั้นก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจโดยเฉพาะทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของฟินแลนด์ก็ออกมาสนับสนุนแนวคิดของเอ็มมานูเอลมาครงบอกว่าในระยะอันใกล้นี้เวลานี้อาจจะยังไม่ได้มีการพูดคุยกันในเรื่องของการส่งทหารไปช่วยยูเครนรบแต่ในระยะยาวนั้นฟินแลนด์เห็นด้วยนะครับในการที่จะต้องดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อทำให้ยูเครนนั้นเนี่ยชนะศึกในครั้งนี้เพราะไม่อย่างนั้นมันจะเกิดอันตรายต่อทางด้านชาติในยุโรปเพราะว่าปูตินคงไม่หยุดอยู่เพียงแค่นั้นเช่นเดียวกับทางด้านนายกรัฐมนตรีของลิทัวเนียนะครับเธอเองก็ออกมาบอกว่าแนวคิดของมาครงนั้นเป็นแนวคิดที่ดีการทำเรื่องของยุทธศาสตร์แบบคลุมเครือนั่นก็คือหมายความว่าบางครั้งนั้นเอ็มมานูเอลมาครงก็ยังบอกว่าพร้อมที่จะมีการเจรจาต่างๆกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเพื่อคลี่คลายสถานการณ์แต่ในอีกมุมหนึ่งนั้นก็บอกว่าพร้อมในการที่จะส่งทหารนั้นเข้าไปช่วยยูเครนรบนะครับซึ่งเรื่องนี้เองสิ่งที่พวกเขากำลังบอกนั้นกำลังสื่อสารนั้นก็บอกว่าทำให้รัสเซียนั้นเนี่ยงงกับสถานการณ์ที่ว่าตกลงแล้วยุโรปหรือว่านาโตจะทำอย่างไรกับสถานการณ์นี้กันแน่ในขณะที่ผู้นำของโปแลนด์อย่างโดนัลด์ทัสก์ในนั้นเนี่ยก็บอกครับว่าวันนี้เนี่ยยุโรปจำเป็นที่ต้องช่วยกันส่งเสริมส่งอาวุธนะครับแล้วก็เกินทุนงบประมาณต่างๆเพื่อช่วยเหลือยูเครนไม่อย่างนั้นเนี่ยอันตรายจะตกแก่ประเทศต่างๆในสหภาพยุโรปเพราะว่ามองแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่รัสเซียชนะสงครามประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นจะไม่หยุดอยู่แค่นี้
ทางด้านเอสโตเนียครับผู้นำของเอสโตเนียนั้นออกมายอมรับครับโดยเฉพาะรัฐมนตรีกลาโหมออกมาบอกครับว่าวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีทหารของนาโต้อยู่ในยูเครนทุกชาตินะครับที่เป็นชาติสมาชิกของนาโต้ส่งทหารไปช่วยยูเครนอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ได้ไปอยู่ในสมรภูมิรบแนวหน้าแต่ไปเป็นที่ปรึกษาไปช่วยให้การอบรมในเรื่องต่างๆกับทหารของยูเครนนี่เป็นการออกมายอมรับครั้งแรกของเอสโตเนียนะครับในการที่บอกว่าพวกเขานั้นเนี่ยมีทหารของนาโต้เข้าไปช่วยยูเครนในการทำศึกสงครามครั้งนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับในฝั่งของนาโต้เองแม้ว่าจะออกมาปฏิเสธแต่พวกเขายังคงที่จะผลักดันในการช่วยเหลือและการจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ชาติสมาชิกที่สำคัญอย่างฝรั่งเศสเองนะครับแม้เอมมานูเอลมาครงนั้นจะถือยุทธศาสตร์แบบคลุมเครือล่าสุดนั้นรัฐมนตรีกลาโหมก็ออกมาเปิดเผยพวกเขาพร้อมที่จะส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ชุดใหม่เนี่ยครับไปช่วยเหลือยูเครนคำว่าชุดใหม่นั้นใหม่สำหรับยูเครนนะครับแต่ว่าอาวุธต่างๆรวมถึงรถหุ้มเกราะที่ฝรั่งเศสท่านจะส่งไปช่วยเหลือยูเครนนั้นล้วนแล้วแต่ใช้งานมาเกิน40ปีก็เรียกว่าปลดประจำการจากฝรั่งเศสก็จะส่งเข้าไปให้ยูเครนใช้งานก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบเดิมหรือไม่เพราะก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้กับทางด้านเยอรมนีนะครับตอนนั้นยูเครนต้องออกมาปฏิเสธในการที่จะรับรถถังรถหุ้มเกราะจากเยอรมนีเพราะมองว่าเอาไปก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เนื่องจากว่าไม่มีช่างซ่อมบำรุงเอารถถังเก่าเก็บเอารถถังที่ไม่สามารถใช้งานส่งไปให้ยูเครนใช้ยูเครนก็ใช้ไม่ได้นี่ฝรั่งเศสก็เช่นเดียวกันนะครับบอกว่ารถหุ้มเกราะรถถังที่จะส่งไปให้นั้นใช้งานมามากกว่า40ปีก็จะมีการโละแล้วก็จัดส่งไปให้กับทางด้านกองทัพยูเครนเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับการเตรียมการของนาโต้การเตรียมการของชาติสมาชิกต่างๆแม้ปากจะปฏิเสธนั้นแต่ก็จะเห็นว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานาโต้เองนั้นก็มีการฝึกกองกำลังต่างๆนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมและก็หลายฝ่ายพยายามออกมาบอกว่าเวลานี้เนี่ยครับรัสเซียนั้นเป็นภัยคุกคามต่อชาติสมาชิกของสหภาพยุโรปแต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยทางด้านพลเรือเอกร็อบบาวเออร์นะครับซึ่งคนนี้เนี่ยเป็นหัวเรือใหญ่หรือว่าเป็นผู้บัญชาการทหารของนาโต้นั้นออกมาบอกนะครับว่าถ้าดูจากยุทธศาสตร์ของรัสเซียและดูความเคลื่อนไหวของรัสเซียวันนี้บอกได้เลยยังไม่เห็นนะครับว่ารัสเซียนั้นจะเป็นภัยคุกคามต่อชาติสมาชิกของนาโต้หรือว่ารัสเซียนั้นเตรียมที่จะใช้กำลังทหารเนี่ยครับไปบุกเนี่ยครับรัฐสมาชิกใดของนาโต้ยังไม่มีประเด็นดังกล่าวแต่ว่านักข่าวถามร็อบบาวเออร์ว่าและทำไมถึงจะต้องมีการบอกว่าวันนี้เนี่ยรัสเซียเป็นภัยคุกคามทางด้านร็อบบาวเออร์นั้นเนี่ยก็บอกและก็เปิดเผยความจริงกันออกมาว่าวันนี้คือสิ่งที่ต้องการกระตุ้นให้ชาติสมาชิกนาโต้เนี่ยคุณผู้ชมต้องการนำเอางบประมาณนั้นมาใช้เกี่ยวกับด้านการทหารครับเพราะอะไรเพราะวันนี้เนี่ยนาโต้เนี่ยมีข้อกำหนดว่าทุกประเทศจะต้องใช้จ่ายด้านการทหารนั้น 2% ของ GDP แต่ที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีเพียงไม่กี่ชาติเท่านั้นที่ดำเนินการในลักษณะแบบนั้นแต่หลังจากที่ถูกกระตุ้นจากทางด้านชาติสมาชิกนาโต้ถูกกระตุ้นจากสหรัฐอเมริกาถูกกระตุ้นจากเยอรมนีมีการคาดหมายครับว่าภายในสิ้นปี 2567 ชาติสมาชิกนาโต้น่าจะมีประมาณสัก 18 ประเทศที่มีการใช้จ่ายงบประมาณด้านการทหารเนี่ยเกิน 2% ของ GDP นั่นหมายความว่าอย่างไรนั่นหมายความว่าที่ปลุกเร้ากันมาโดยตลอดนั้นต้องการให้นำเอางบประมาณนั้นเนี่ยมาใช้จ่ายทางด้านการทหารซึ่งเรื่องนี้ถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นเคยออกมาบอกนะครับว่าการกล่าวหาของนาโต้ที่บอกว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามก็แค่ต้องการหลอกประชาชนในประเทศของตัวเองว่ากำลังมีภัยแล้วหลังจากนั้นจะควักเงินดึงเงินในกระเป๋าหรือภาษีของประชาชนนั้นมาใช้จ่ายเกี่ยวกับด้านการทหารนั่นเองและสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่การันตีชัดเจนจากคำให้สัมภาษณ์ของร็อบบาวเออร์ว่าความตั้งใจของพวกเขาก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับทีนี้สถานการณ์ความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นล่าสุดนั้นเซอร์เกย์ ซอยกูก็บอกนะครับว่าตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมาจนถึงสิ้นเดือนมีนาคมนั้นรัสเซียสามารถที่จะรุกคืบยึดพื้นที่ต่างๆของยูเครนเพิ่มอีกกว่า 400 ตารางกิโลเมตรและทหารของยูเครนนั้นเสียชีวิตไปกว่า 80,000 นายในช่วงเวลา 3 เดือนอาวุธยุทโธปกรณ์รถถังรถหุ้มเกราะถูกทำลายไปแล้วกว่า 14,000 ชิ้นก็บอกว่าถ้าแยกเป็นเฉพาะรถถังรถหุ้มเกราะนั้นกว่า 1,200 คันนะครับที่ถูกทำลายในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาหน่วยข่าวกรองของอังกฤษออกมายอมรับนะครับว่ายูเครนนั้นมีโอกาสที่จะสูญเสียแผ่นดินเพิ่มเติมอีกและมองว่าวันนี้ยูเครนเองนั้นเนี่ยเสียแผ่นดินให้กับรัสเซียไปแล้วกว่า 100,000 ตารางกิโลเมตรนั่นคือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในฝั่งของการสู้รบทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับในฝั่งของเรื่องเศรษฐกิจกันบ้าง
ตะวันตกนั้นเนี่ยนอกจากสนับสนุนยูเครนในการที่จะต่อสู้กับรัสเซียด้วยการจัดส่งเงินจัดส่งอาวุธเนี่ยครับกำลังทหารอะไรต่างๆเรียกว่าพร้อมที่จะให้ยูเครนนั้นเนี่ยบวกกับรัสเซียอย่างเต็มที่มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ